อันเพิ่นพักกันมันบ่มีดอกบัวแมันบ่เทศกาลเพิ่นก็บ่ใครมาปานใดช่วงใดคะที่เพิ่นมาหลายช่วงมดอกกราคมกุมภาพันธ์นะครับอันช่วงนี้มีแต่ดอกบัวอันบัวหลวงบัวแดงนี่บัวแดงก็เริ่มฮุบเวลาช่วงนี้อ๋อแต่สามารถเศร้าๆนะคะจังสิเห็นก็สิพ่อนี่เห็นเบิ่งอยู่อ๋อค่ะสุดนึงเพิ่นก็ไปบางหันพื้นที่หลายปานใดคะนี่พื้นที่นี่20,000กว่าไร่ครับโอ้ครอบคลุมจากอำเภอคะนี่3ครับอำเภอกุมภาวาแก้วกูแก้วประจักษ์อ๋อประจักษ์อ๋อแถวบ้านอยู่รอบๆนี่สิหลายปานใดคะหลายอยู่เด้เนาะหลายหมู่บ้านนี่ครับอ้อมเลยอ้อมหนองเลยอ๋อมันทาลงเรือมีแต่หม่องนี่หม่องเดียวบ่คะฟังอื่นมีบ่6หม่องครับอ๋อมี6จุดอ๋ออันนี้คือจุดของกุมภาวาบ่คะอันนี้จุดกับประจักษ์เรามีจุดกุมภาวาแล้วก็จุดกูแก้วอีกครับอ๋อมี6จุดรอบเลยนี่จุดกุมภาวาฟังคุณอ๋อรอบเลยเหรอครับรอบเลยต้องมาเดือนมกราคมกุมภาสวยๆเนาะค่ะครับรอบนึงเพิ่นคิดจังไดคะค่าลงเรือรอบนึงก็มันเที่ยวไกลครับเอาคือว่าเที่ยวไกลมันมีเที่ยวไกลกับฮอดเลาะนี่300ค่ะตอนนี้ลงไปฮอดวัดมีวัดกลางน้ำอันนั้นไกล500อ๋อก็คือไปกลับ500โดนบ่คะใช้เวลาโดนบ่ไปกลับเจ็บคือกันบัดค่าเจ็บราคาเดียวกันอันหมายถึงว่าใช้เวลาโดนบ่ไปกลับนะคะใช้เวลาครับแล้วแต่นักท่องเที่ยวสิอ๋อแล้วแต่เที่ยวอ๋อแล้วแต่นักท่องเที่ยวมากำลังเพื่อนอยู่สิก็ไปแล้วแต่เพิ่นแบบว่าไอ้ดอกบัวนี่ไอ้บัวแดงเป็นหยังมันคือบ่หลายค่ะช่วงนี้มันเป็นน้ำหยังมันนานี่มันสิบ่ใครมีครับฝนนี่บ่เพราะว่ามันเป็นนาร้อนบัวแดงนี่มันสิบ่ชอบร้อนปานใดบ่ชอบร้อนอ๋ออากาศเย็นๆมันสิได้บานได้เบิดมื้อมื้อได้เย็นๆมันบานได้เบิดมื้อโอ้มันสิมักเย็นอ๋อมักอากาศที่เย็นช่วงนั้นมันสิลมเย็นว่ายอากาศเย็นเราส่วนมากเขาบ้านที่เพิ่นไปเฮ็ดอยู่ข้างในนี่เพิ่นเฮ็ดหยังคะนี่หาปลาบ่คะหาปลาเก็บสายบัวอ๋อเขาเจ้าก็หาซุแนวเจ็บหอยเจ็บบัวรายได้สิได้ซุมื้อได้เนาะนี่เนาะได้เขาเจ้าผู้ใดเขาเจ้าดูมันเขาเจ้าก็ได้ซุมื้อน่ะเป็นพันพุ่นล่ะเนาะคือพันบัวเขาเจ้าก็ได้อ๋อเมื่อกี้เพิ่งมีคนไปติครับเมื่อกี้เพิ่งมีผู้ไปเก็บหอยอ๋อไปเก็บหอยเก็บบัวโอ้มากก็จะเอาไปขายเป็นสร้างรายได้ดีด้วยเนาะค่ะแต่ว่าหนานักท่องเที่ยวคนคือสิหลายนะมื้อนี้คือสิเป็นร้านอาหารเหมือนเนาะค่ะนี่เดี๋ยวนี้เป็นร้านอาหารบัดนี้มันบ่ใครมีคนมาตลอดร้านอาหารเขาก็อยู่บ่ได้ก็ต้องรอนักท่องเที่ยวถ้าเป็นช่วงช่วงหน้าเขาก็มาเปิดใหม่อ๋อให้ช่วงนักท่องเที่ยวมาหลายเนาะค่ะโอ้ก็ดีอยู่แล้วท่าใดที่คนนิยมมากหรือจังไดหรือพอๆกันมันก็มีท่าบันเดียมนะครับเป็นหยังคนคือนิยมไปหันมันไปง่ายตินิยมบางไงมีนิยมบางว่าเขาเปิดไม่แล้วเขาโปรโมทคัดโปรโมทอ๋อเขาโปรโมทคัดกับบ้านนี้ของเขานี่เป็นท่าที่2ท่าสำรองกับเขาค่ะไอ้คนกับท่าเล็กๆน้อยๆมองชุ่มไอ้กระเจ้ามาจากมากไกลกระเจ้าก็ลงคือกันอ๋อแต่เรือมูนี่บ่แม่นเรือพาเที่ยวเนาะค่ะแม่นบ่เป็นเรือหาปลาถ้าเรือพาเที่ยวต้องต้องเป็นสีส้มเป็นแบบของพอที่เรานั่นอยู่สีส้มเบิดเรือพานี่เป็นสีส้มเบิดช่วงนี้เป็นเรือหลากสีหลากสีแต่แล้วแต่ของอย่างของบ่คะแล้วแต่ทานี่สีนี่เนี่ยบ่แม่นครับเนี่ยแต่ร่างบางทางสิเขาเจ้าระบุเรียกว่าเอาสีนั่นเด้อเท่ากับนั่นเลยระบุเรียกว่าเอาสีเดียวกันแล้วแต่อันคณะกรรมการทางพุ่นแม่นอีหยังคะที่ว่าเป็นไอ้อีหยังนั่นอันยกเป็นหาปลาเนาะค่ะสะดุ้งยกสะดุ้งนะคะโอ้สวยนะคะเนี่ยไปพุ่นแห้งหลายครับพุ่นฟังพุ่นบ่คะหนูสิครับออมเบิ่งอยู่เสียดายมาหอดสวยโพดพอดีมาเห็นงานแล้วก็เลยโอ้ยผ่านมาทางนี้พอดีเฮาก็แวะไปเป็นหยังหม่องนี้เป็นหม่องชื่อเสียงของเพิ่นเด้ก็ว่าเป็นหม่องมีชื่อเสียงมันนี่ภูเฮาสักการะมันที่ทำเรื่องมันดีต้องทานก็เจ้ามันส่วนมากก็เจ้ามันได้เสียค่ารถห้องน้ำแต่ว่าเสียสุแนว
อ๋อแล้วแต่ ของเฮานี่มันเป็นฟรีเบิดบัดนี้ อ๋อแล้วแต่คนที่มาแสดงว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละทา ครับ พร้อมเขาสิแล้วแต่กรรมการของเขาว่าสิเฮ็ดจังไดเนาะ อันนี้ของเฮาเป็นที่ทำเลของเขาบางจอดรถบางอย่างเป็นที่ส่วนตัวที่โรงเรียน อ๋ออันนั้นเขาจะเฮ็ดเป็นที่ส่วนตัวโอ้ค่ะค่ะเดี๋ยวหนูสิได้ฮู้ข้อมูลไว้ อันนี้ของ เพื่อสิมาเที่ยว ทำเลบัดนี้มัน สิ มา สิมา